สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเชฟแดนวิดีโอนี้มาพบกับเมนูซอสผัดอเนกประสงค์นะครับสามารถใช้ทำอาหารขาย Delivery ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นอาหารตามสั่งหรือว่าสำหรับร้านอาหารทั่วไปก็ได้นะครับมีประโยชน์มากเลยสำหรับซอสนี้ก็ตัวซอสเนี่ยจะมีอัตราการใช้นะครับเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครั้งละประมาณ25 กรัมต่อ1ที่นะครับหรือว่า1เสิร์ฟเล็กๆนะครับตัวรายละเอียดต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะสูตรเครื่องปรุงแล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ยผมจะใส่ไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำยังไงบ้างตอนท้ายวิดีโอเนี่ยก็จะมีเคล็ดลับต่างๆนะครับในการทำเพื่อนๆดูกันให้จบวิดีโอนะครับมาเริ่มกันเลยเริ่มต้นก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับตามลงไปหลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลานะครับตามลงไปหลังจากนั้นก็ใส่น้ำมันหอยนะครับตามลงไปหลังจากนั้นก็ใส่ซอสฝาเขียวนะครับตามลงไปแล้วก็ใส่ตัวพริกไทยนะครับตามลงไปพริกไทยขาวป่นนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วก็เปิดไฟนะครับแล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับตัวซอสเนี่ยเพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์เพิ่มเติมได้นะครับอัตราส่วนเนี่ยก็เป็นสูตรที่คิดไว้ประมาณหนึ่งซึ่งสามารถใช้ในการประกอบอาหารได้แต่ก็มีเหตุปัจจัยหลายๆส่วนนะครับเช่นแบรนด์ของยี่ห้อซอสแต่ละชนิดนะครับแล้วก็เกรดของซอสแต่ละชนิดเนี่ยที่มันอาจจะไม่เท่ากันบางตัวเค็มมากสัก 10% บางตัวเค็มมากสัก 15% ถ้าทำสูตรเดียวเนี่ยอาจจะพอรับรสชาติได้นะครับแต่บางครั้งในการทำปริมาณมากๆเช่น10สูตร20สูตร30สูตรเนี่ยอัตราค่อนข้างจะสูงนะครับรสชาติก็จะค่อนข้างเข้มข้นขึ้นฉะนั้นเราก็ควรชิมเป็นครั้งสุดท้ายอยู่ดีนะครับในการทำสูตรอาหารทุกชนิดนะครับก็คนไปให้มันเดือดไม่ยากมากครับตัวนี้ก็ถ้าเดือดเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งก็นำมาเทใส่ภาชนะต่างๆที่เตรียมไว้นะครับเราก็สามารถจะใช้ได้เลยก็เคี่ยวให้มันเดือดนะครับเดือดประมาณนึงเคี่ยวให้เดือดสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนผสมละลายเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนผสมทุกอย่างละลายเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันใช้ได้ครับก็เรียบร้อยนะครับประมาณนี้เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำซอสเนี่ยใส่ภาชนะนะครับที่เราต้องการโอเคมาดูกันนะครับผมก็จะค่อยๆนำซอสนะครับสมมติว่าวันนี้เราเตรียมขายอาหารแล้วก็ตักซอสนะครับลงไปเก็บไว้นะครับบางส่วนที่ใช้ขายจริงถ้าภาชนะใหญ่หรือเรามีเป็นหม้อก็ได้นะครับหม้อต้มปริมาณเยอะก็ใช้เป็นหม้อเลยก็ได้นะครับแล้วก็เอามากรอกใส่ขวดอันนี้ผมใช้เป็นกระทะเล็กนะครับทำให้ดูจะได้เห็นภาพชัดๆโอเคก็ประมาณนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับถ้าเราจะเตรียมใช้ก็เตรียมภาชนะปิดฝาเก็บไว้นะครับไว้สำหรับวันสมมุติว่าวันนี้เรามีออเดอร์ขายเท่าไหร่เราก็เตรียมเปิดร้านขาย Delivery หรือขายอะไรเราก็เตรียมซอสไว้นะครับตัวส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็นำไปใส่แกลลอนเก็บไว้ใช้วันต่อไปได้นะครับวิธีคิดต้นทุนซอสผัดอเนกประสงค์นะครับมาดูกันนะครับว่าคิดกันยังไงก็เริ่มต้นนะครับก็จะเป็นตัวตารางคิดต้นทุนนะครับสำหรับตัวซอสอเนกประสงค์นะครับที่เราได้ทำกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวต้นทุนเนี่ยก็จะมีผมจะเรียงตามช่องนะครับไปแล้วก็ค่อยๆอธิบายไปนะครับก็คือจะมี1นะครับซอสเด็กสมบูรณ์นะครับช่องแรกเนี่ยจะเป็นตัววัตถุดิบนะครับก็จะมีซอสหอยนางรมตาเด็กสมบูรณ์นะครับ
ปริมาณซื้อคือ800 กรัมณที่นี้ก็คือต่อขวดนะครับ1ขวดต้นทุนวัตถุดิบหมายความว่า1ขวดเนี่ยราคา 26.66 บาทนะครับยิวเปอร์เซ็นต์เนี่ยหมายความว่าช่องนี้นะครับยิวเปอร์เซ็นต์หมายความว่าใน1ขวดเนี่ยเราจะใช้ได้ประมาณ 95% 95% เนี่ยเกิดจากอะไร 95% ก็คือเกิดจากตัวพวกตัวซอสที่มันติดอยู่กับขวดนะครับมันก็ยังติดอยู่อาจบางครั้งเทออกมาแล้วมันยังออกมาไม่หมดนะครับก็คิดว่าสูญเสียไปประมาณ 5% นะครับก็เราก็จะนับเป็นค่ายิวประมาณ 5% นะครับที่สูญเสียไปก็เลยเหลือ 95% นะครับฉะนั้นต้นทุนจริงแล้วเนี่ยของซอสมะเขือซอสหอยนางรมขวดนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 28.06 บาทนะครับก็คือเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่าตัวซอสเนี่ยมันติดอยู่กับขวดเราเอาออกมาใช้ไม่ได้หมดนะครับฉะนั้นก็ต้องระวังกันด้วยนะครับในเวลาการคิดต้นทุนเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถจะก้าวข้ามการขาดทุนไปได้นะครับต่อสูตรเนี่ยใช้ปริมาณ600 กรัมนะครับในสูตรในวิดีโอก็คิดราคาเป็นที่ใช้วัตถุดิบนะครับเป็นบาทก็จะตกอยู่ที่21.05 บาทนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยปริมาณเนี่ย800นะครับแต่เราใช้จริงเนี่ย600นะครับก็จะคิดราคาเป็นต้นทุนวัตถุดิบประมาณเท่านี้นะครับต่อมาก็จะเป็นตัวน้ำปลานะครับน้ำปลาผมใช้น้ำปลาทิพรสนะครับขนาด700 กรัมนะครับราคา30 บาทยิวเนี่ย 100% เต็มหมายความว่าน้ำปลาขวดหนึ่งเนี่ยมันใสแล้วก็เราสามารถที่จะเทได้หมดขวดเลยเกลี้ยงเลยก็ใช้ได้เต็มที่ 100% นะครับต้นทุน30 บาทนะครับต้นทุนต่อสูตรก็เราใช้ปริมาณการใช้นะครับ300 มิลลิลิตรนะครับ300 ml 300 มิลลิลิตรก็ตก 12.86 บาทนะครับต่อมาก็จะเป็นตัวซอสภูเขาทองนะครับซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ1ขวดเราซื้อมาเนี่ย600นะครับขวดขนาด600 มิลลิลิตรต้นทุนอยู่ที่39 บาทนะครับใช้ได้ 100% เต็มต้นทุน39 บาทปริมาณการใช้เนี่ย160 มิลลิลิตรนะครับก็ตกราคา 10.40 บาทนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์นะครับก็ขวด1ลิตรนะครับใช้ต้นทุนอยู่ที่ 40.33 นะครับยิวเป็น 100% ต้นทุนจริงก็เป็น 100% เช่นกันก็คือ 40.33 นะครับปริมาณการใช้ก็คือ200 ml นะครับคิดเป็นเงินแล้วก็อยู่ที่ 8.07 บาทนะครับต่อมาก็จะเป็นตัวน้ำตาลทรายนะครับต้นทุนกิโลกรัมละ 32.6 บาทนะครับก็ยิวเป็น 100% ใช้ได้เต็มที่นะครับต้นทุนที่แท้จริงก็ 32.60 นะครับปริมาณการใช้ 240 กรัมนะครับก็คิดเป็นเงินแล้วอยู่ที่ 7.82 บาทนะครับสุดท้ายก็จะเป็นพริกไทยป่นนะครับปริมาณซื้อ250 กรัมนะครับต้นทุนวัตถุดิบก็คือ165 บาทนะครับใช้ยิว 100% ใช้ได้จริงเนี่ย165 บาทนะครับปริมาณการใช้20 กรัมนะครับคิดเป็นเงินแล้วก็ตก 13.20 บาทนะครับฉะนั้นต้นทุนต่อ1สูตรทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ปริมาณราคา 73.39 บาทนะครับสูตรนี้ในการใช้เนี่ยก็จะใช้ต่อ1เสิร์ฟ1การผัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ25 กรัมนะครับ25 กรัมหรือถึง30 กรัมต่อการผัด1ครั้งเช่นเราจะผัดซีอิ๊ว1จานนะครับเราก็ใช้25 กรัมเราอาจจะไปหาตัวช้อนหัวโตช้อนกลมหรือว่าตัวเหมือนลักษณะคล้ายๆกระบวยนะครับเล็กๆกระบวยขนมหวานเล็กๆตักน้ำเชื่อมอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอะไรที่ว่ามันเป็นมาตรฐานนะครับเอามาไว้ในการตักว่าตักแล้วจะได้25 กรัมทุกครั้งอย่างเงี้ยเวลาเราคิดต้นทุนเนี่ยก็จะได้คิดได้เท่ากันทุกครั้งนะครับในการนำไปใช้นะครับสำหรับตัวซอสอเนกประสงค์นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ปริมาณซอสต่อสูตรเนี่ยน้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ย 1,420 กรัมต้นทุนต่อสูตรอยู่ที่ 73.39 บาทนะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเทคนิคการคิดต้นทุนนะครับสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับสำหรับตัววิดีโอตารางการคิดต้นทุนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ที่ท้ายวิดีโอนะครับแล้วก็พร้อมแบบฟอร์มด้วยสามารถไปดาวน์โหลดแบบฟอร์ม
แล้วก็ดูวิธีการคิดต้นทุนอีกแบบหนึ่งได้นะครับโดยละเอียดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอการคิดต้นทุนซอสอเนกประสงค์นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ตัวซอสผัดอเนกประสงค์นะครับถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ